สวัสดีครับมาถึง EP ที่58กันนี้นะครับมา EP นี้เนี่ยเราจะมาทำภาพทำเงาสะท้อนตัวหนังสือกันนะครับผมแบบนี้ครับผมตัวหนังสือมีเงาสะท้อนกันอยู่พอแล้วเราก็ไปเริ่มทำกันเลยนะครับเริ่มเลยก็เราก็ต้องพิมพ์ตัวหนังสือกันก่อนไปที่ Type 2นี้เหมือนเดิมนะครับพิมพ์ข้อความของเราลงไปนะครับจากนั้นก็ทำการ create outline นะครับผมไปที่ Type แล้วก็ create outline นะครับอืม จากคิดว่าจะเพื่อความโดดเด่นเนี่ยควรเปลี่ยนสีฉากของสีอื่นดีกว่านะครับเปลี่ยนเป็นแบ็กกราวด์เป็นสีแดงกันดีกว่าคราวนี้เราก็จะไปที่เครื่องมือตัวนี้นะครับเพื่อจะตัวนี้ครับ reflect tool นะครับเพื่อจะสลับข้อความกันนะครับเมื่อเลือกเครื่องมือแล้วกด enter นะครับเลือก horizon tool กดปุ่ม copy นะครับก็จะทำการ copy ข้อความนี้มาครับเหมือนเดะกันทุกอย่างขยับให้ข้อความแรกอยู่ด้านบนสุดนะครับเป็นสีขาวเพื่อความชัดเจนยิ่งขึ้นนี่ก็เปลี่ยนเป็นสีขาวเหมือนกันครับเราก็จะไปที่ครับเปลี่ยน opacity ให้จางลงมาหน่อยหนึ่งเลื่อนเข้าไปซ้อนนะครับให้ดีต้องอยู่เหลื่อมๆกันด้วยนะครับมันจะได้ความแนบเนียนกว่าจากนั้นก็เปลี่ยนสีเป็นเกรเดียนนี้นะครับเป็น-90สีนี้เปลี่ยนเป็นสีแดงนะครับเพื่อให้กลืนกับฉากหลังไปนะครับนะครับดูแล้วเหมือนภาพเงาสะท้อนขึ้นมาไหมฮะหรือจะไปที่เกรเดียนนี้เลยก็ได้ครับเพราะจะมีตัวไม้โทนนี้อยู่นะครับอ่าอืมครับผมก็เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นไงบ้างครับผมการทำตัวสะท้อนตัวหนังสือสะท้อนนะครับไม่ยากเลยใช่ไหมครับผมเราก็สามารถเอาไปปรับแต่งได้นะครับอย่างเอาไปประกอบในภาพประกอบของ Photoshop ที่เราเคยทำภาพเงาสะท้อนนั้นก็ได้เหมือนกันนะครับเทคนิคนี้ก็ได้ใช้ได้เหมือนกันกับการทำวัตถุใน Illustrator นะครับผมอ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าเกิดหากชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เรานะครับผมสำหรับคลิปหน้านั้นจะเป็นเรื่องอะไรนั้นเรามาติดตามกันต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ